ห่านตัวนี้พยายามอย่างมากเพื่อที่จะเป็นหงส์เพื่อที่จะได้เข้าไปอยู่ในฝูงหงส์มันพยายามอย่างหนักทุกวันเพื่อที่จะบินเมื่อไหร่ที่มีฝูงหงส์บินลงมาหาอาหารมันก็จะคอยไปร่วมวงด้วยถึงแม้ว่าคอของมันจะสั้นกว่าหงส์แต่มันก็ไม่คิดว่ามันจะแตกต่างไปกว่าเหล่าหงส์ตัวอื่นเลยและเมื่อฤดูใบไม้ร่วงมาถึงเหล่าหงส์ทั้งหลายก็เตรียมตัวบินออกเดินทางเพื่ออพยพเจ้าห่านน้อยก็คอยวิ่งตามมันพยายามบินไปกับฝูงหงส์ด้วยแต่มันก็บินไม่ขึ้นหลังจากความพยายามอย่างหนักทั้งคอยอยู่กับฝูงหงส์เป็นเดือนๆพวกมันก็บินหนีปล่อยให้เจ้าห่านน้อยอยู่ตัวคนเดียว